โอเคครับดูหนังสือกันนะนี่เลยนะชุดโปรดักชั่นขานี้เลยนะครับทรานซิสเตอร์2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ก็เหมือนกับที่เรากำลังทำอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้นะเมื่อไหร่ที่ผมกดสวิตช์หน้าเครื่องเนี่ยครับกดสวิตช์หน้าเครื่องนี่ไอไฟทรานซิสเตอร์ตัวเนี้ยจะมีไฟมาครับเมื่อมีไฟมาทรานซิสเตอร์ Q2 จะทำงานครับเมื่อ Q2 ทำงานนี่เขาก็จะดึงไฟที่ Q3 ให้ลงกราวนะครับดึงขา B ตรงนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้า Q2 ทำงาน Q3 จะหยุดการทำงานครับเมื่อ Q3 หยุดการทำงานเนี่ยไฟขา8ก็จะไม่ถูกดึงลงกราวก็เหมือนกับผมเอามือปิดไว้อย่างนี้นะครับลักษณะนี้นะเนี่ยไฟขา8ก็โผล่ขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่ผมจ่ายไฟเข้าไปนะครับจ่ายเข้าไฟมาตรงนี้นะครับไอขา8ก็ถูกดึงลงกราวโดยอัตโนมัติดึงไปเลยนะครับดึงลงไปถ้าเรากดหน้าเครื่องปั๊บไอไฟ24โวลต์ก็จะวิ่งมาที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ Q2 ครับ Q2 ก็สั่งให้ Q3 หยุดการทำงานเนี่ยคือวงจรของเขาลักษณะนี้เลยนะครับเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะเนี่ย2ตัวนี้นะครับต่อกันเลยคราวนี้ผมก็จะเอาตัวนี้ครับเอาตัวนี้นะใส่เข้าไปเนี่ยตัวนี้นะสวิตช์หน้าเครื่องก็คือตัวนี้นะลองดูครับคราวนี้ผมตั้งโอห์มปี๊ดเหมือนเดิมนะโอห์มปี๊ดนะครับตอนนี้ยังไม่ปี๊ดนะยังไม่ปี๊ดดูที่โอห์มปี๊ดนะครับผมเปิด power supply นะ3 2 1เปิดปั๊บปี๊ดทันทีนะครับตอนนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานแล้วนะครับผมกดที่หน้าเครื่องคราวนี้กดที่ตัวหน้าเครื่องนะกดนะครับ3 2 1เนี่ยครับหายหยุดละเพราะว่าไฟเนี่ยจากสีแดงเนี่ยวิ่งมาสีดำนะครับไอไฟสีดำเนี่ยจากสีดำเนี่ยวิ่งมาที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้1 ใน 2ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะครับพอผมปล่อยสวิตช์นะปล่อยสวิตช์ปึ๊ดเนี่ยทำงานครับพอผมช็อตหน้าตู้ปึ๊ดได้นะครับนี่ครับเรียบร้อยนะแล้วเกิดอะไรขึ้นคราวนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมเครื่องไม่ทำงานมันมีสายสีแดงอยู่เส้นหนึ่งครับเส้นเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาต่อที่ไหนผมก็เลยเอาลงต่อตรงนี้ครับเนี่ยลงต่ออยู่ตรงนี้เนี่ยลงต่อตรงนี้ครับตรงนี้เป็นกราวสายสีแดงตรงนี้เป็นกราวครับเป็นกราวนะเวลาเรากดนะครับเวลาเรากดจะมีไฟโผล่ออกมาที่จุดนี้ครับที่จุดนี้24โวลต์เพราะฉะนั้นไฟ24โวลต์ถูกดึงลงกราวครับก็ช็อตนั่นเองครับระบบเลยไม่ทำงานเท่านั้นเองนะครับไม่แน่ใจว่าสายสีแดงนี่ต่อไปไหนยังไงนะครับก็ต้องลอยทิ้งไว้ไม่ต้องใช้งานนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้ระบบทำงานตามปกติแล้วนะครับลองดูนะเปิดปั๊บเรียบร้อยนะครับทำงานนะช็อตที่หน้าเครื่องนะครับสั่งให้ติ๊กทำงานกดที่ไอตัวหัวเชื่อมนะครับ3 2 1หายนะครับเนี่ยนะครับหายก็เหมือนกับเราช็อตอย่างนี้เลยนะครับเหมือนกับผมช็อตลักษณะนี้นะเดี๋ยวผมหาไอตัวช็อตก่อนเปิดนะครับเปิดแล้วนะเนี่ยครับเหมือนกับผมช็อตอย่างนี้เลยนะนี่เอาไฟจากตรงนี้มาครับช็อตเลยปึ๊ดเนี่ยครับหายทำงานเนี่ยครับหยุดครับเนี่ยปึ๊ดพอหยุดปั๊บนะครับไอขา8ที่ผมต่ออยู่ตรงเนี้ยไม่ถูกดึงลงกาวแล้วครับไฟที่มาจากบอร์ดบนเนี่ยมาจากสีดำตรงเนี้ยครับเนี่ยจะไม่ถูกดึงลงกาวก็จะมีไฟโผล่ขึ้นมาระบบก็ทำงานตามปกติครับประมาณนี้นะคราวนี้เรามาทดสอบชุดนี้ครับชุดนี้พอเวลาทำงานเสร็จเรียบร้อยรีเลย์ตัวนี้จะทำงานนะครับรีเลย์ตัวนี้ทำงานรีเลย์ตัวนี้จะคอนโทรลกับโซลินอยด์วาล์วนะครับซึ่งไอ้เจ้าโซลินอยด์เนี่ยใช้ไฟ220โวลต์ครับเราก็จะเอาหลอดไฟจำลองนะครับเนี่ยหลอดไฟตรงนี้นะจำลองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพัดลมพัดลมพอเราเปิดเครื่องปั๊บพัดลมจะทำงานนะครับลองดูนะผมก็จะใส่เข้าไปถามว่าต้องมีวงจรไดโอดบิดมีอะไรไม่ต้องมีนะครับผมใช้ไฟ25โวลต์ป้อนตรงนี้นะครับก็พอไฟ25โวลต์ป้อนตรงนี้รีเลย์ตัวนี้ทำงานครับทำงานเสร็จเราก็เอาไฟ220โวลต์เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับลองดูนะผมจะเอาไฟ220โวลต์เข้ามาไม่ต้องประกอบเครื่องให้ยุ่งยากนะครับเราทดลองตรงนี้ได้เลยถ้าเรารู้ระบบของเขานะครับ
เรียบร้อยตอนนี้ผมเปิดไฟนะเดี๋ยวผมต่อหน้าเครื่องก่อนนะครับเรียบร้อยนะพร้อมสายสวิตช์กดตรงนี้นะครับเปิดปั๊บนะครับไฟติดแล้วนะครับอันนี้คือไฟที่มาจากวงจรซอฟต์สตาร์ทไฟชุดแรกตรงนี้นะครับจะวิ่งไปที่แผงบนนะครับไปที่แผงบนแล้วก็ให้ชุดสวิตชิ่งทำงานเมื่อชุดสวิตชิ่งทำงานเสร็จเขาก็จะส่งแรงดันไฟมาที่สายสีน้ำเงินกับดำ2เส้นนี้นะครับเนี่ยน้ำเงินกับเหลืองนะ2เส้นนี้พอน้ำเงินกับเหลืองมีไฟนะครับผมก็จะเปิดนะ3 2 1ปึ๊ดนี่ครับไฟก็จะสว่างนิดนึงตอนนี้รีเลย์ตัวนี้ทำงานนะครับระบบพร้อมทำงานทุกอย่างแล้วไอ้ไฟขา8นี้ถูกดึงลงกราวครับตอนนี้ถูกดึงลงกราวนะลองเช็คดูนี่ครับเขาถูกดึงลงกราวอยู่เนี่ยขา8ยังไม่ทำงานครับตอนนี้ถูกดึงลงกราวนะผมกดเลือกมาที่ติ๊กเสร็จแล้วจากนั้นน่ะผมก็กดที่หน้าเครื่องครับคราวนี้พอกดที่หน้าเครื่องไอ้รีเลย์นะครับรีเลย์ไอ้ชุดโซลีนอยด์ก็จะทำงานไอ้ไฟขา8ตรงนี้ก็จะหยุดไปด้วยนะครับมิเตอร์ก็จะหยุดดังนะโอเคนะลองดูนะ3 2 1ปึ๊ดนี่ครับแล้วปล่อยนะครับปล่อยปั๊บปล่อยหยุดแล้วติ๊กหยุดทำงานแต่ระบบวาล์วแก๊สยังเปิดอยู่ประมาณสัก 1-2 วิมันเป็นระบบของเขานะครับเป็นระบบของเขานะหยุดทำงานนะครับตอนนี้ผมกดติ๊กเชื่อมแช่ไปครับถ้าต่อตัวนี้ก็จะกระโดดไฟกระโดดยาวนะครับปล่อยรออีกสัก2วินะครับ 2-3 วิถึง5วิโดยมาตรฐานของเขาต่อไว้เนี่ยครับก็ผมถามเพื่อนก็คือไอวาล์วเนี่ยไอวาล์วแก๊สตัวเนี้ยก็จะเปิดให้แก๊สคุมไอรอยเชื่อมของเราให้สวยงามก่อนอะไรประมาณนี้นะครับไอหลอดไฟตรงเนี้ยก็เลยต้องติดยาวนิดนึงนะครับเปิดนะครับปึ๊ดเข้าไปกดแล้วนะปิดนะครับ3 2 1เอาออกดับไหมรอสักครู่โอเคตอนนี้ระบบทำงานได้ทุกอย่างครับปกติแล้วแต่ว่าถ้าใส่ไอ้ตัวสีแดงนี้เข้าไปจะไม่ทำงานครับจะหยุดเลยเนี่ยก็จะไม่หยุดได้ไงเพราะว่าเวลาที่เขาทำงานได้มีไฟตรงนี้มา24โวลต์ครับลองดูนะลองดูที่มิเตอร์นะครับเวลาที่มีไฟนะเปิดนะครับเปิดแล้วนะตอนนี้มีไฟไหมเนี่ยไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟนะลากดที่ติ๊กครับคราวนี้ดูมิเตอร์ตรงนี้ด้วยนะครับดูมิเตอร์ตรงนั้นนะ3 2 1ปั๊บเนี่ยครับมี24โวลต์ครับ24โวลต์ที่จะค่อยลดลงไปเรื่อยๆก็คือเขาจะเก็บประจุแล้วก็สั่งให้ตัวนี้หยุดการทำงานนี่ครับเนี่ยก็หยุดละหลอดไฟก็ดับนะครับพอดีผมไม่ได้เปิดไฟ220นะเปิดปั๊บนะครับเนี่ยดับแล้วนะครับไฟก็จะลดลงกดปั๊บ24มีนะครับพอกดเสร็จเขาก็จะคลายประจุของไฟ24โวลต์นี่นะครับค่อยๆคลายลงไปหลอดไฟก็จะดับถึงประมาณ7โวลต์ก็ดับประมาณนี้นะครับรู้ไหม3 2 1ปึ๊ดเนี่ยครับ19 20นะประมาณ7โวลต์ก็ดับดับก็ดับไปด้วยกันก็ไอสายสีแดงครับไอสายสีแดงเส้นนี้มันเป็นกาวเอากาวไปจ้ำใส่ไฟ24มันก็หายสิครับมันก็ทำอะไรไม่ได้ผมจ้ำเข้าไปนะเปิดปั๊บทำไหมก็ทำอยู่นะหรือว่าเขาต้องการจะทำอะไรผมก็ไม่แน่ใจของเขาเนี่ยก็สั่งก็ทำได้อยู่นะลองดูครับแต่ระบบติ๊กไม่ทำงานครับสังเกตนะไอเนี่ยทำงานนะเนี่ยลองดูระบบติ๊กทำงานไหมกดปั๊บเสียตรงไหนคราวนี้ไม่มีอะไรเสียเลยครับพอใส่สายสีแดงก็ทำงานได้อยู่ต้องลองประกอบแล้วครับคราวนี้อาจจะหลวมสกปรกนะทำไปผมก็งงไปเหมือนกันตัวนี้เป็นกราวครับไฟ24อาจจะถูกดึงลงกราวไปไหมนะครับหายละเรียบร้อยกดปั๊บโอเคก็เดี๋ยวค่อยศึกษากันต่อไปนะครับ
ตอนแรกผมใส่ไฟตรงนี้ผมต่อตรงนี้ก็ไม่ทำงานนะครับ พอไปมาทำงานได้โอเคก็เดี๋ยวลองไล่ดูความสะอาดการหลุดหลวมอีกทีนึงนะครับแล้วก็ประกอบแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสวิตช์หน้าเครื่องอีกทีนึงนะครับโอเคครับหลังจากที่ประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูนะแต่ว่าสวิตช์ตัวนี้เรายังไม่ได้ติดตั้งใหม่นะครับลองดูครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเปิดมาปั๊บน่าจะเป็นเหมือนกับ MMA ทั่วไปนะครับก็จะมีไฟพุ่งออกมาตรงนี้นะครับ3 2 1ติดไหมติดปกตินะครับติดเรียบร้อยนะเนี่ยติดแล้วนะครับตอนนี้ถ้าผมช็อตหน้าตู้ช็อตตรงนี้กดเหมือนกับกดระบบติ๊กขึ้นมานะครับตรงนี้นะอันนี้จะเป็นปากคีบธรรมดาก็จะช็อตตรงนี้นะครับช็อตตรงนี้เข้าไประบบติ๊กก็จะหยุดการทำงานโดยปริยายนะครับส่วนสายเส้นนี้ผมถอดออกก่อนนะถอดออกก่อนนะครับแล้วคราวนี้ตอนนี้เราสั่งให้ติ๊กทำงานแล้วเราอยู่ในโหมดของติ๊กนะครับโดยการช็อตหน้าตู้ตรงนี้นะครับแล้วก็พอช็อตเสร็จตรงนี้ก็จะช็อตกันด้วยแต่ว่าผมยังไม่ได้ช็อตนะลองดูครับถ้าผมกดสวิตช์ตรงนี้ถ้าระบบสั่งงานได้ปกติหลอดไฟก็จะต้องติดนะครับ3 2 1นี่ครับติดแล้วพร้อมกับโซลินอยด์เสียงดังตั้งนะครับนี่ครับทำงานแล้วเดี๋ยวต้องรอโซลินอยด์ดับนะประมาณสัก2 ถึง 3 วิโอเคเรียบร้อยทำงานแล้วนะครับหยุดแล้วนะกดอีก1 รอบนะครับ3 2 1นี่ครับทำละแต่พอใส่สายเส้นนี้ไม่ได้ครับลองดูนะผมจะใส่สายเส้นนี้เข้าไปเขาเป็นกราวครับผมไม่แน่ใจว่าเขาหยุดยังไงของเขาเปิดครับคราวนี้เปิดแล้วนะเปิดเสร็จระบบติ๊กทำงานปกตินะครับกดตรงนี้นะครับผมใส่ไอ้เจ้าสายเส้นแดงๆตรงนี้เข้าไปนะลองดูครับ3 2 1นี่ครับกดไม่ทำงานอะไรต้องเอาออกครับคราวนี้เอาออกแล้วนะเอาออกเรียบร้อยนะครับลอยละกดครับคราวนี้3 2 1นี่ครับทำงานละโอเคปิดก่อนคราวนี้ทำงานเรียบร้อยติ๊กทำงานได้เรียบร้อยนะครับก็ไปมาก็จะเสียแค่สวิตช์เท่านั้นเองนะครับสวิตช์หน้าเครื่องนะตอนนี้ผมสั่งให้กดสวิตช์มาที่ระบบติ๊กนะครับโดยการช็อตตรงนี้ต่อมาครับเราก็ต้องช็อตตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งครั้งนะครับ1 รอบนะเพราะว่าเวลาที่กดให้ติ๊กทำงานนี่เขาก็จะเป็นสวิตช์2 เครื่องเวลาที่เราสั่งให้ติ๊กทำงานนะครับหรือว่ากดเจ้าสวิตช์ตัวนี้นะกดปึ๊กมาที่ติ๊กนะครับเขาก็จะช็อตตัวนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ช็อตตรงนี้อีก1 ตัวนะครับ2 จุดนะเขาจะช็อต2 จุดผมก็จะช็อตตรงนี้เข้าไปนะครับจำลองว่าเราเหมือนกับเรามีเจ้าสวิตช์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทำงานครับคราวนี้พร้อมแล้วนะก็เปิดปั๊บนี่ไฮโวลต์จะยังไม่ทำงานนะเหลือไฮโวลต์ครับเนี่ยตรงนี้ไฮโวลต์นะต่อไฮโวลต์เข้าไปครับคราวนี้ต่อไฮโวลต์เข้าไปต่อไฟเข้าไปในระบบติ๊กนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้จำลองว่าเปลี่ยนชุดนี้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนตัวนี้เรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเราก็กดสวิตช์มาที่เลือกที่ติ๊กนะครับทุกอย่างนะเรียบร้อยนะครับเปิดนะครับ3 2 1เปิดแล้วเปิดเสร็จก็เข้ากระบวนการของระบบติ๊กนะครับก็จะยังไม่ทำงานนะคราวนี้ผมสั่งนะครับผมจะสั่งให้ติ๊กทำงานครับคราวนี้จะเป็นยังไงนะกดตรงนี้นะ3 2 1เนี่ยครับทำงานละปกติครับคราวนี้ทำงานแล้วเดี๋ยวรอสักพักโซลินอยด์ก็จะตัดนะครับประมาณ 2-5 วิตัดแล้วโซลินอยด์ตัดแล้วนะกดอีกรอบหนึ่งครับ3 2 1เนี่ยครับโอเคเรียบร้อยครับก็เสียอะไรคราวนี้เสียที่1สวิตช์หน้าเครื่องตรงนี้นะครับสวิตช์หน้าเครื่องนะแล้วก็ไอสายเส้นนี้ครับผมไม่รู้ว่าเป็นสายอะไรนะครับเป็นสายกราวแต่ว่าไม่แน่ใจว่าต่อตรงไหนต่อตรงไหนก็ปล่อยไปก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนสวิตช์นี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปทดลองเชื่อมกันครับโอเคครับหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเผอิญว่าสวิตช์นี้หาไม่ได้นะครับหาไม่ได้แล้วนะก็เลยต้องเจาะเพิ่มตรงนี้นะครับซึ่งก็ขออนุญาตเจ้าของเครื่องแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็สวิตช์นี้ก็จะเป็นสวิตช์โยกนะครับดันขึ้นมาก็จะเป็นติ๊กนะครับกดลงไปก็จะเป็น MMAนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาทดลองเชื่อมในส่วนของ MMA กันก่อนนะครับเปิดเลยนะครับ3 2 1
เรียบร้อยนะอันนี้ผมตับไม่ต่ำสุดนะครับลองดูที่ MMA ครับจะเป็นยังไงเชื่อมได้ไหมก็เชื่อมได้เบาๆนะครับตามทั่วไปนะโอเคนะครับก็สัก100นะครับ100 แอมป์นะลองดูครับคราวนี้โอเคเชื่อมได้ปกตินะครับแรงขึ้นอีกนะครับโอเคใช้ได้นะครับต่อมานะครับเราก็จะเชื่อมลักษณะติ๊กนะครับลักษณะติ๊กนะผมก็กดมาที่ติ๊กนะครับพอเรากดมาที่ติ๊กแล้วเนี่ยระบบก็จะเชื่อมยังไม่ติดนะครับเนี่ยลักษณะทั่วไปนะก็จะเชื่อมไม่ได้นะครับเพราะว่าติ๊กยังไม่ทำงานนะต่อมาครับก็ผมก็จะใช้ไอ้สายเชื่อมตรงนี้สายกดตรงนี้นะครับกดที่ติ๊กเลยนะครับก็เราเอาไปใกล้ๆตรงนี้ลักษณะนี้นะครับประมาณนี้นะลองดูนะครับกดที่ติ๊กนะครับตรงนี้นะ3 2 1เนี่ยครับใช้งานได้นะ3 2 1นะครับ3 2 1ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ครับติ๊กนะ3 2 1